เข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกันเลยครับวันนี้เราจะมากางแผนที่ดูเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะมาถึงนั่นก็คือเส้นตายวันที่ 11 สิงหาคมของ Pi Network สำหรับการอัปเกรดเป็นโปรโตคอล 26.1 ครับเรื่องนี้ไม่ใช่แค่อัปเดตระบบธรรมดานะครับแต่มันกำลังจะส่งผลกระทบวงกว้างต่อระบบนิเวศทั้งหมดเลยทีเดียวเป็นประเด็นร้อนที่คนรันโนดและคนที่ติดตามเครือข่ายนี้ต้องรู้และเตรียมตัวให้พร้อมเลยแหละครับสำหรับหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้มีตั้งแต่เรื่องเส้นตาย 11 สิงหาคม เหตุผลว่าทำไมโปรโตคอล 26 ถึงสำคัญมากๆ ขั้นตอนการอัปเกรด Pi Node การเช็คสถานะการซิงค์ไปจนถึงมุมมองของตลาดทั้งฝั่งบวก ฝั่งลบ และปิดท้ายกันที่เส้นทางสู่โปรโตคอล 27 ครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ กับเส้นตายวันที่ 11 สิงหาคม และการอัปเกรดไปสู่โปรโตคอล 26.1มาร์กปฏิทินไว้ตัวโตๆเลยนะครับวันที่ 11 สิงหาคม 2026 นี่คือเส้นตายชี้ชะตาสำหรับผู้ดำเนินงานโนดทุกคนเลยทุกคนจะต้องทำการอัปเกรดโปรโตคอลให้เสร็จก่อนวันที่กำหนดนี้เท่านั้นถ้าพลาดแล้วก็ผลที่ตามมาคือโนดนั้นจะถูกตัดออกจากเครือข่ายเมนเน็ตทันทีแบบไม่มีข้อยกเว้นเลยล่ะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับท่ามกลางความกดดันนี้ก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างคือการอัปเกรดโปรโตคอล 26.1 เนี่ยหลักๆแล้วมันเป็นการย้ายข้อมูลระบบภายในดังนั้นช่วงที่ระบบจะต้องหยุดทำงานหรือดาวน์ไทม์จะกินเวลาไม่ถึง 5 นาทีสำหรับโนดส่วนใหญ่ครับคือพูดง่ายๆว่าใช้เวลาน้อยกว่าเดินไปชงกาแฟสักแก้วอีกนะครับกระทบการทำงานแค่นิดเดียวเท่านั้นเองทีนี้เรามาดูกันต่อในส่วนที่ 2 ครับว่าทำไมโปรโตคอล 26 ถึงสำคัญนักมันเป็นรากฐานสำหรับระบบนิเวศของพายยังไงกันแน่ถ้าเราลองมองย้อนดูไทม์ไลน์จะเห็นเลยครับว่าทีมนักพัฒนาเขาวางสเต็ปมาอย่างรัดกุมมากค่อยๆสร้างรากฐานมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2026 ที่เริ่มใช้ Smart Contracts พอมามิถุนายนก็เพิ่มความเสถียรให้โนดขยับมาเดือนกรกฎาคมก็จัดเต็มเรื่องความเป็นส่วนตัวแบบ Zero Knowledge เพื่อความปลอดภัยขั้นสุดจนมาถึงคิวของการย้ายข้อมูลในเดือนสิงหาคมนี้ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเป็นสเต็ปเพื่อต่อยอดระบบให้แข็งแกร่งขึ้นแบบตั้งใจไว้เลยครับการอัปเกรดเครือข่ายอย่างต่อเนื่องพวกนี้แหละครับที่ทำให้ระบบนิ่งพอจะรองรับความสำเร็จใหม่ๆอย่างเช่นการได้รับรหัสรับรองโทเค็นดิจิทัลมาตรฐานโลก ISO 24165ซึ่งอันนี้เป็นตัวช่วยดึงดูดความเชื่อมั่นจากระดับสถาบันได้เป็นอย่างดีเลยหรือจะเป็นโมเดล Launchpad ใหม่ที่เน้นสร้างสภาพคล่องผ่านโทเค็น SLIs และที่เจ๋งสุดๆคือระบบจัดเก็บข้อมูลถาวรบน Pi App Studio ที่จะช่วยให้นักพัฒนาสร้างแอปพลิเคชันได้แบบเต็มสตรีมและเก็บข้อมูลผู้ใช้ได้ดีขึ้นมากๆครับเอาละครับเข้าสู่ส่วนที่ 3 สำหรับใครที่รันโนดอยู่เรามาดูขั้นตอนการปฏิบัติจริงในการอัปเกรด Pi Node กันครับกฎเหล็กข้อแรกจากทีมงานเลยก็คือห้ามอัปเกรดโนดทุกตัวพร้อมกันเด็ดขาดนะครับเราต้องทยอยทำตามลำดับเพื่อไม่ให้เครือข่ายหลักล่มเริ่มจากโอนย้ายทราฟฟิกออกไปก่อนแล้วค่อยดึง Docker Image ตัวล่าสุดที่ถูกต้องมาซึ่งสำหรับแพทช์นี้ก็คือเวอร์ชัน 1.0-P26.1.0 ครับจากนั้นก็อัปเดตการตั้งค่าคอนเทนเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วค่อยกด Restart เพื่อไปลุยขั้นตอนตรวจสอบกันต่อไปมาต่อกันที่ส่วนที่ 4 ครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเช็คสถานะการซิงค์ของโนดผ่านคอมมานด์พร้อมกันสักหน่อยข้อมูลทางเทคนิคเหล่านี้อาจจะดูเข้าใจยากใช่ไหมครับแต่มันถอดรหัสได้ง่ายนิดเดียวเลยเราแค่พิมพ์คำสั่งพื้นฐานลงใน Command Prompt เพื่อเช็คพอร์ต 31400 ถึง 31409 ถ้าพิมพ์ปุ๊บแล้วมีคำว่า Sync โผล่มาแสดงว่าระบบเจอรายชื่อ IP ที่ซิงค์แล้วถ้าขึ้น List ก็แปลว่าพอร์ตกำลังเปิดรอรับข้อมูลอยู่แบบสวยๆและถ้าเป็น EST ก็คือมีการเชื่อมต่อทำงานอยู่จริงเป็นวิธีเช็คสุขภาพโนดของเราแบบตรงไปตรงมาที่สุดครับและเพื่อความอุ่นใจขั้นสุดในขั้นตอนสุดท้ายคือการเอาค่า ingest_latest_ledger ไปเช็คเทียบกับ API อย่างเป็นทางการที่ api.mainnet.mypi.com ครับถ้าตัวเลขตรงกันก็ถือว่าโนดเราซิงค์ข้อมูลกับเครือข่ายหลักสมบูรณ์แบบ 100% ไร้รอยต่อแน่นอนครับถอยออกมาจากเรื่องเทคนิคสักนิดครับในส่วนที่ 5 เราจะมาดูมุมมองภาพรวมของตลาดกันบ้างว่าพัฒนาการเหล่านี้ส่งผลต่อตัวชี้วัดยังไง
ตอนนี้ในตลาดมีแรงดึงดูด2ฝั่งที่สู้กันสนุกเลยครับฝั่งมองบวกเขาก็บอกว่ากราฟราคามันกำลังทำทรงดับเบิลบอททอมสวยๆ ตามตำราเลย ซึ่งเป็นสัญญาณว่าราคามีลุ้นกลับตัวพุ่งขึ้น แถมยังมีสตอรี่เรื่องการมุ่งเน้นไปที่โครงสร้างพื้นฐานเว็บ3มาซัพพอร์ตด้วย แต่ฝั่งมองลบเขาก็เบรกหัวทิ่มเลยครับว่าเฮ้ยมันมีกำแพงยักษ์ขวางอยู่นะนั่นคือแรงเทขายจากการปลดล็อกโทเค็นมหาศาลถึง 4.6 ล้านเหรียญที่ทะลักเข้าตลาดทุกวันซึ่งเป็นอุปสรรคเชิงโครงสร้างที่มองข้ามไม่ได้เลยครับสำหรับฝั่งที่เชียร์ระบบนิเวศเขามีมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้ครับเขามองว่าพายเนี่ยก้าวข้ามกันเป็นแค่เหรียญคริปโตทั่วไปแล้วนะแต่มันกำลังสร้างเครื่องมือเว็บ3ที่ธุรกิจเอาไปใช้ได้จริงๆพวกเขาเชื่อว่าถ้าระบบนิเวศแข็งแกร่งมีการเอาไปใช้ประโยชน์ในโลกจริงได้เดี๋ยวราคาและมูลค่ามันจะตามมาเองครับไม่ให้เอาราคานำหน้าแล้วค่อยสร้างประโยชน์ทีหลังแต่ในทางกลับกันนักวิเคราะห์เขาก็มองตามความเป็นจริงของตัวเลขครับว่าต่อให้เทคโนโลยีคุณจะล้ำหน้าไปไกลแค่ไหนแต่การที่ตลาดต้องมาคอยรับแรงกระแทกจากโทเค็นเกิดใหม่ที่ปลดล็อกออกมาวันละกว่า 4.6 ล้านเหรียญเนี่ยมันหนักหน่วงมากนะครับถือเป็นภูเขาลูกใหญ่ด้านโทเคนอมิกส์ที่ท้าทายสุดๆว่าเครือข่ายจะสามารถจัดการยังไงไม่ให้ราคาเสียสูญในระยะสั้นและสุดท้ายครับส่วนที่ 6 เส้นทางสู่โปรโตคอล27เรามาดูกันว่าหลังผ่านวันที่ 11 สิงหาคมนี้ไปจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมาบ้างจริงอยู่ว่าโปรโตคอล27คือเป้าหมายใหญ่ที่จะเปิดประตูเครือข่ายอย่างเต็มรูปแบบแต่ทีมเขาสั่งเบรกไว้ชัดเจนมากนะครับว่าผู้ดำเนินการโหนดทุกคนห้ามทำการอัปเกรดกระโดดข้ามขั้นไปก่อนล่วงหน้าเด็ดขาดต้องรอดูกันไปก่อนและรอรับสัญญาณไฟเขียวอย่างเป็นทางการจากส่วนกลางเท่านั้นเพื่อรักษาความเสถียรของเครือข่ายในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ครับเมื่อเครือข่ายบล็อกเชนนี้ยังคงเดินหน้าอัปเกรดตัวเองต่อไปเรื่อยๆคำถามสำคัญที่สุดที่เราต้องเก็บไปคิดก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่เปิดกว้างอย่างเต็มที่ของ Protocol 27 เนี่ยจะสามารถสร้างแรงดึงดูดให้นักพัฒนาเข้ามาสร้างแอปพลิเคชันที่เกิดการใช้งานจริงได้มากพอจนสามารถดูดซับอัตราเงินเฟ้อจากโทเค็นที่ถูกปล่อยออกมาวันละหลายล้านเหรียญนี้ได้หรือเปล่านี่แหละครับคือบททดสอบขั้นสุดที่จะชี้ชะตาอนาคตของเครือข่ายระดับโลกนี้เลยทีเดียวเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลยผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับหากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วยหากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ